นะครับท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยอสมแล้วก็คุณครูนะครับแล้วก็น้องๆนักเรียนทุกคนครับก็กิจกรรมในวันนี้ครับก็สืบเนื่องจากท่านวิทยาศักดิ์บัวศรีนะครับนายอำเภอศรีชนของเรานะครับได้มีนโยบายเพื่อที่จะส่งเสริมนะครับทักษะชีวิตนะครับให้กับน้องเยาวชนคนไทยนะครับเด็กนักเรียนนะครับให้สามารถปลูกผักหรือมีทักษะชีวิตในการที่จะประกอบอาชีพในอนาคตนะครับแล้วก็ได้มอบหมายนะครับท่านคณะการอำเภอนะครับพร้อมด้วยทีมงานนะครับให้มาดำเนินกิจกรรมทั้งหมด5โรงเรียนอนุบาลนะครับของตำบลทุ่งปางนะครับขอขอบคุณนะครับทางทุกท่านนะครับแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆนะครับจะได้เรียนรู้นะครับแล้วก็นำไปเป็นทักษะในการดำเนินชีวิตในอนาคตต่อไปครับขอบคุณ